งานนี้กำหนดส่งเมื่อไหร่ครับงานนี้กำหนดส่งเมื่อไหร่ครับกำหนดส่งวันศุกร์นี้ครับกำหนดส่งวันศุกร์นี้ครับ เรามีเวลาทำงานนี้อีกกี่วันครับเรามีเวลาทำงานนี้อีกกี่วันครับเหลือเวลาอีกแค่3 วันครับเหลือเวลาอีกแค่3 วันครับงั้นเราต้องรีบแบ่งงานกันทำแล้วครับงั้นเราต้องรีบแบ่งงานกันทำแล้วครับได้ครับเดี๋ยวผมช่วยทำส่วนรายงานให้ครับได้ครับเดี๋ยวผมช่วยทำส่วนรายงานให้ครับดีครับถ้าทำแล้วติดปัญหาตรงไหนรีบบอกกันได้ตลอดเลยนะดีครับถ้าทำแล้วติดปัญหาตรงไหนรีบบอกกันได้ตลอดเลยนะประชุมเช้านี้ใช้เวลานานแค่ไหนครับประชุมเช้านี้ใช้เวลานานแค่ไหนครับประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งครับประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งครับแล้วเราจะประชุมเสร็จตอนไหนครับแล้วเราจะประชุมเสร็จตอนไหนครับน่าจะเสร็จตอน11 โมงครับน่าจะเสร็จตอน11 โมงครับ หลังประชุมเสร็จคุณมีนัดไปไหนต่อไหมครับหลังประชุมเสร็จคุณมีนัดไปไหนต่อไหมครับ ไม่มีครับทำงานที่ออฟฟิศต่อทั้งวันครับ ไม่มีครับทำงานที่ออฟฟิศต่อทั้งวันครับตั้งแต่ผมใช้ AI ช่วยเขียนโค้ดเราก็ทำโปรเจกต์เสร็จเร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับตั้งแต่ผมใช้ AI ช่วยเขียนโค้ดเราก็ทำโปรเจกต์เสร็จเร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับจริงครับมันช่วยลดเวลาในการเขียนโค้ดไปได้มากเลยจริงครับมันช่วยลดเวลาในการเขียนโค้ดไปได้มากเลยแถมยังมีเวลาไปโฟกัสเรื่องระบบที่ซับซ้อนมากขึ้นด้วยครับแถมยังมีเวลาไปโฟกัสเรื่องระบบที่ซับซ้อนมากขึ้นด้วยครับใช่ครับแต่เราก็ยังต้องตรวจสอบความถูกต้องของโค้ดอย่างละเอียดทุกครั้งนะครับใช่ครับแต่เราก็ยังต้องตรวจสอบความถูกต้องของโค้ดอย่างละเอียดทุกครั้งนะครับแน่นอนครับ AI เป็นแค่ผู้ช่วยยังไงเราก็ต้องเช็คโค้ดอีกรอบอยู่ดีแน่นอนครับ AI เป็นแค่ผู้ช่วยยังไงเราก็ต้องเช็คโค้ดอีกรอบอยู่ดีเยี่ยมไปเลยครับทำงานแบบนี้โปรเจกต์นี้ต้องเสร็จก่อนกำหนดแน่ๆเยี่ยมไปเลยครับทำงานแบบนี้โปรเจกต์นี้ต้องเสร็จก่อนกำหนดแน่ๆ ไตรมาสนี้ยอดขายของเราเป็นอย่างไรบ้างคะไตรมาสนี้ยอดขายของเราเป็นอย่างไรบ้างคะยอดขายเพิ่มขึ้น 10% ครับยอดขายเพิ่มขึ้น 10% ครับทำไมยอดขายถึงเพิ่มขึ้นได้มากขนาดนี้คะทำไมยอดขายถึงเพิ่มขึ้นได้มากขนาดนี้คะ เพราะเราใช้กลยุทธ์การตลาดใหม่ครับเพราะเราใช้กลยุทธ์การตลาดใหม่ครับดีมากแล้วไตรมาสหน้ามีเป้าหมายยังไงคะดีมากแล้วไตรมาสหน้ามีเป้าหมายยังไงคะเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มยอดขายอีก 15% ครับเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มยอดขายอีก 15% ครับเธอวันนี้ AI ที่เราใช้อัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนะเธอวันนี้ AI ที่เราใช้อัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนะ AI อัปเดตเร็วมากเลยปัจจุบันยังใช้ไม่คล่องเลย AI อัปเดตเร็วมากเลยปัจจุบันยังใช้ไม่คล่องเลย ก็จริงรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันก็จริงรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันแต่เราก็ต้องเรียนรู้ AI เวอร์ชันใหม่นะแต่เราก็ต้องเรียนรู้ AI เวอร์ชันใหม่นะวันนี้เรามาเล่นอะไรสนุกกันไหมวันนี้เรามาเล่นอะไรสนุกกันไหมใครพูดคำว่า AI ก่อนคนนั้นเลี้ยงชาไทยใครพูดคำว่า AI ก่อนคนนั้นเลี้ยงชาไทยได้เลยแต่บ่าย3 โมงเธอจะต้องพรีเซนต์งานให้หัวหน้าใช่ไหมได้เลยแต่บ่าย3 โมงเธอจะต้องพรีเซนต์งานให้หัวหน้าใช่ไหมเขาชวนเธอคุยแน่นอนเขาชวนเธอคุยแน่นอน นั่นสินะงั้นขอเลื่อนไปเล่นพรุ่งนี้แทนละกัน นั่นสินะงั้นขอเลื่อนไปเล่นพรุ่งนี้แทนละกัน
ทำไมโปรเจกต์นี้ถึงล่าช้าครับทำไมโปรเจกต์นี้ถึงล่าช้าครับ เพราะระบบเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเมื่อวานครับ เพราะระบบเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเมื่อวานครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จหรือยังครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จหรือยังครับ ฝ่ายไอทีกำลังเร่งแก้ไขอยู่ครับ ฝ่ายไอทีกำลังเร่งแก้ไขอยู่ครับ คิดว่าจะใช้เวลาซ่อมอีกนานแค่ไหนครับ คิดว่าจะใช้เวลาซ่อมอีกนานแค่ไหนครับ น่าจะเสร็จภายในบ่ายวันนี้ครับ น่าจะเสร็จภายในบ่ายวันนี้ครับ เราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรดีครับ เราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรดีครับ เราต้องโทรไปขอโทษลูกค้าครับ เราต้องโทรไปขอโทษลูกค้าครับ แล้วเราควรเสนอส่วนลดให้ด้วยไหมครับ แล้วเราควรเสนอส่วนลดให้ด้วยไหมครับ ควรครับเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ควรครับเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดี โอเคครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาลูกค้าตอนนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาลูกค้าตอนนี้เลย ดีครับ บอกเหตุผลให้ชัดเจนนะครับว่าปัญหาเกิดจากอะไร ดีครับ บอกเหตุผลให้ชัดเจนนะครับว่าปัญหาเกิดจากอะไร พรุ่งนี้เราต้องไปพบลูกค้ากี่โมงคะ พรุ่งนี้เราต้องไปพบลูกค้ากี่โมงคะ นัดไว้ตอนบ่าย2 โมงตรงค่ะ นัดไว้ตอนบ่าย2 โมงตรงค่ะ เราจะเดินทางไปยังไงคะ เราจะเดินทางไปยังไงคะ เราจะขับรถบริษัทไปค่ะ เราจะขับรถบริษัทไปค่ะ เตรียมเอกสารเสนอราคาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เตรียมเอกสารเสนอราคาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนแล้ว สวัสดีครับ ผมมาจากบริษัท ABC ครับ สวัสดีครับ ผมมาจากบริษัท ABC ครับ นัดคุณสมชายไว้ครับ นัดคุณสมชายไว้ครับ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งรอที่ห้องประชุมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งรอที่ห้องประชุมก่อนนะคะ ขอบคุณครับ ออฟฟิศของคุณสวยมากเลยครับ ขอบคุณครับ ออฟฟิศของคุณสวยมากเลยครับ ขอบคุณค่ะ รับกาแฟหรือน้ำดื่มดีคะ ขอบคุณค่ะ รับกาแฟหรือน้ำดื่มดีคะ ขอเป็นน้ำเย็นสักแก้วครับ ขอเป็นน้ำเย็นสักแก้วครับ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณสมชายกำลังลงมาค่ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณสมชายกำลังลงมาค่ะ รายงานประจำเดือนใกล้เสร็จหรือยังครับ รายงานประจำเดือนใกล้เสร็จหรือยังครับ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ตรวจคำผิด ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ตรวจคำผิด จะส่งให้ผมตรวจได้ตอนไหนครับ จะส่งให้ผมตรวจได้ตอนไหนครับ ก่อนเที่ยงวันนี้แน่นอนค่ะ ก่อนเที่ยงวันนี้แน่นอนค่ะ ดีครับ ถ้าเสร็จแล้วส่งเข้าอีเมลผมได้เลย ดีครับ ถ้าเสร็จแล้วส่งเข้าอีเมลผมได้เลย รับทราบค่ะ จะรีบจัดการให้ค่ะ รับทราบค่ะ จะรีบจัดการให้ค่ะ เราต้องการไอเดียใหม่สำหรับแคมเปญนี้ค่ะ เราต้องการไอเดียใหม่สำหรับแคมเปญนี้ค่ะ ลองให้ AI ช่วยคิดสโลแกนดูก่อนไหมครับ ลองให้ AI ช่วยคิดสโลแกนดูก่อนไหมครับ ดีค่ะ เราจะได้มีทางเลือกหลายๆแบบ ดีค่ะ เราจะได้มีทางเลือกหลายๆแบบ เดี๋ยวผมพิมพ์คำสั่งให้มันลอง generate ดูครับ เดี๋ยวผมพิมพ์คำสั่งให้มันลอง generate ดูครับ เลือกมาสัก 3-4 แบบก็พอนะคะ เลือกมาสัก 3-4 แบบก็พอนะคะ ได้ครับ เดี๋ยวผมสรุปใส่สไลด์นำเสนอให้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมสรุปใส่สไลด์นำเสนอให้ครับ วันนี้ทุกคนทำงานหนักมาก ขอบคุณครับ วันนี้ทุกคนทำงานหนักมาก ขอบคุณครับ พรุ่งนี้เราต้องส่งสรุปรายงานให้ลูกค้านะคะ พรุ่งนี้เราต้องส่งสรุปรายงานให้ลูกค้านะคะ รับทราบครับ อย่าลืมเตรียมสไลด์ให้พร้อมนะ
รับทราบครับ อย่าลืมเตรียมสไลด์ให้พร้อมนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับ ครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ